3 ขั้นตอนหาจุดกลับตัวที่โคตรเจ๋ง Win Rate 53% ทำได้อย่างไรคลิปนี้มีคำตอบครับสวัสดีครับผมเป็นทวัฒน์นะครับจาก Sharing Trade School นะครับวันนี้มาพบกันเหมือนเดิมในคลังระบบเทรด EP ที่147แล้วนะครับวันนี้เป็น EP ที่สำคัญอีก EP นึงนะครับเพราะว่าผมจะแสดงวิธีการหาจุดกลับตัวนะครับของรอบใหญ่ๆนะครับโดยใช้สเต็ปเพียงแค่3ขั้นตอนนะครับผ่านอินดิเคเตอร์เพียงตัวเดียวเท่านั้นคือ Bollinger Bands ที่ทุกคนคุ้นเคยนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับช่องนี้นะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆในคลิปถัดไปก็อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆในคลิปถัดไปนะครับส่วน3สเต็ปนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับพบกันได้ในพาร์ทถัดไปได้เลยครับมาถึงพาร์ทที่1นะครับเป็นการ Setup Template นะวันนี้ใช้อินดิเคเตอร์อย่างที่แจ้งนะครับเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นก็คือตัว Bollinger Bands เท่านั้นเองนะครับส่วน period นะครับลองมาดูตัว Bollinger Band ก่อนนะตัวย่อก็คือ BB นั่นเองนะตัว length นะครับหรือว่าตัว period เนี่ยอยู่ที่20เป็นค่า default เลยนะครับสำหรับค่า BB Bollinger Band ตัว period นะส่วนถัดมานะครับ source ก็จะเป็น close ส่วน standard deviation ตรงนี้สำคัญนะครับการดอกจันไว้เลยนะผมจะไม่ได้ใช้เลข2นะครับปกติแล้วมันจะเป็นเลข2เห็นไหมครับถ้าขยับดูนะตัว Bollinger Band เนี่ยมันจะแคบนะแต่ถ้าเกิดว่าผมขยับเป็นเลข3มันก็จะถ่างออกนะครับค่า standard deviation คืออะไรนะครับก็คือตัว Bollinger Band เนี่ยมันจะใช้ตัว SD หรือว่า standard deviation เนี่ยหรือว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับมันก็จะใช้คำนวณในการทำเป็นแบนบนแล้วก็แบนล่างนะครับตรงนี้คือเส้นค่าเฉลี่ยนะถ้าเกิดว่าเราใช้ SD นะครับที่มันเป็น2เท่าเนี่ยก็แสดงว่าห่างประมาณ2เท่านะครับเส้นมันก็จะอยู่ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราเซตค่า standard deviation ให้มันเพิ่มมากขึ้นนะครับเป็น3เป็น4เป็น5นะตัวแบนเนี้ยก็จะถ่างออกไปเรื่อยๆนะครับทั้งแบนบนและแบนล่างเลยนะโอเคอันนี้คือที่มาคร่าวๆนะถ้าเกิดว่าใครอยากรู้สูตรคำนวณลึกๆนะครับก็สามารถหาเสิร์ชได้อยู่แล้วนะครับใน Google นะมันจะมีคนที่ให้ข้อมูลอยู่มากพอสมควรนะครับสำหรับที่มาที่ไปของอินดิเคเตอร์ตัวนี้นะถัดมาเลือกสีนะก็แล้วแต่ชอบนะครับผมจะเซตไว้เส้น basis ก็คือเส้นตรงกลางนะผมก็ใช้เป็นสีขาว upper เส้นด้านบนนะครับ upper band ก็เป็นสีขาวหรือว่า band ผมก็ใช้เป็นสีขาวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการเสร็จอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับเทมเพลตวันนี้นะครับ Win Rate วันนี้มาสักครู่ลืมแจ้งนะครับ Win Rate ของ EP นี้อยู่ที่ 53% นะซึ่งโดยส่วนตัวผมชอบมากนะครับแล้วก็ผมได้นำไปทดสอบกับหลายๆคู่เงินนะครับก็ได้ผลดีนะแต่ว่าวันนี้ผมจะทำให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างเนี่ยที่ผมทำการ back test มาได้ Win Rate 53% เนี่ยในคู่เงินที่คุณอาจจะไม่เคยได้ยินหรือไม่เคยได้เทรดนะครับก็คือตัว Euro Australian Dollar หรือว่าตัวย่อก็คือ EUR นะครับแล้วก็ AUD นะก็จะเป็นคู่เขาเรียกว่าเป็น minor pair นะไม่ใช่ major pair นะครับก็จะเป็นคู่ cross นะตัวนี้ก็จะมีค่า spread ค่อนข้างสูงนิดนึงนะแต่ว่าที่ผมชอบก็คือมันมีรอบเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะครับรอบเนี่ยสำหรับคนที่เล่นเทรนเนี่ยก็ค่อนข้างจะสวยนะเทรดง่ายอยู่พอสมควรนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถ้าเกิดว่ารับกับค่า spread ของมันได้นะก็สามารถที่จะเทรดได้นะครับแนะนำนะครับโอเคเดี๋ยวสเต็ปขั้นตอนนะครับ3สเต็ปจะเป็นยังไงนะครับไปรับชมกันต่อได้เลยนะครับด้วย3ขั้นตอนนะครับใครที่ต้องการดูจุดกลับตัวแบบเนียนๆเจ๋งๆนะครับโดยใช้ Bollinger Band ตัวเดียวพลาดไม่ได้นะโอเคไปทีละสเต็ปนะครับมันมีทั้งหมดแค่3สเต็ปเท่านั้นนะผมจะวาดแผนคร่าวๆให้ดูนะครับแผนที่1นะครับในกรณีเราจะเทรดขาบายนะครับขาขึ้นนั่นเองนะผมจะรอให้อะไรครับคุณต้องมาโฟกัสให้ถูกก่อนผมจะรอให้มีแท่งเทียนนะครับราคาเนี่ยลงมาฮิตตัว lower band ตรงนี้นะครับตรงนี้คือ lower band นะหลังจากฮิต lower band เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือสเต็ปที่1นะสเต็ปที่2นะครับหลังจากฮิตแล้วนะครับผมมองว่านะถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับมันออกมาโดนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือว่า SD3 ตรงนี้คุณต้องเข้าใจนะมันคือ SD3 นะครับของตัว Bollinger Band นะครับเครื่องมือตัวนี้นะครับมันวัดการเบี่ยงเบนมาตรฐานSD3 เนี่ยเบี่ยงเบนค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับดังนั้นนะครับมีโอกาสนะครับที่ราคานั้นจะวิ่งนะครับกลับไปนะครับหามีนหรือว่าหาเส้น middle band นะเราจะรู้ได้ไงว่าขาขึ้นนะครับหรือว่าจุดกลับตัวมันเกิดขึ้นแล้วนะเราจะต้องรอให้มีราคาปิดอะไรครับที่ปิดสูงกว่า middle band นะครับเมื่อไหร่มีราคาปิดที่ปิดสูงกว่า middle band นะครับตรงนี้ถึงจะเป็นสเต็ปที่2นะครับก็คือมีแรงซื้อเนี่ยทยอยซื้อกลับขึ้นไปนั่นเองนะครับแล้วเราก็ทำการเทรดนะที่แท่งเซตอัพตรงนี้นะครับในสเต็ปที่3นั่นเองเปิดบายนะครับไม่ได้เปิดเซลล์นะ stop loss เอาไว้ที่โลของแท่งก่อนหน้าเป็น SL TP 1 ต่อ 1.5 เท่าอยู่ด้านบนนะครับอันนี้คือแผนของเรานะ
เรามาดูของจริงกันนะครับจะสังเกตว่าตรงนี้ราคาเนี่ยยังรออยู่ตรงกลางอยู่นะครับเราก็จะเพลย์นะครับขออนุญาตเพลย์ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะมาฮิตนะครับตัว lower band ตรงนี้นะครับเป็นจุดแรกครับสเต็ปที่1ได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วตรงไหนนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะมองทันนะครับแท่งนี้ครับสเต็ปที่1เกิดขึ้นแล้วนะครับราคาได้มาฮิตตัว lower band แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแผนที่2ของเรานะครับก็คือรอให้ราคานั้นนะครับยืนยันว่ามีการกลับตัวอย่างแท้จริงนะครับก็ต้องรอแรงซื้อมาจนเลยครับราคาปิดนั้นปิดอยู่เหนือแบนกลางนะในสเต็ปที่2นะครับลองดูต่อข้อสังเกตคือราคายังลงอยู่นะเราก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับยังลงอยู่เราลงอยู่ก็ปล่อยไปครับตรงนี้นะครับลงอยู่แปลว่ายังไม่กลับตัวจริงถ้ากลับตัวจริงนะครับมีแรงซื้อกลับมาจริงๆมันจะต้องปิดสูงกว่าแบนกลางนะครับท่องไว้เลยนะครับโอเคจะสังเกตว่าแท่งนี้นะครับเป็นแท่งเซตอัพที่สวยงามนะครับมีนัยยะมากๆนะแท่งนี้นะเพราะว่าอะไรครับราคาปิดนั้นปิดสูงกว่าแบนกลางดังนั้นสเต็ปที่2ของเราเกิดขึ้นแล้วครับเนี่ยเริ่มจะมีการกลับตัวแล้วนะครับของรอบขาลงนี้เพราะฉะนั้นนะครับในสเต็ปถัดไปเนี่ยเราสามารถที่จะเทรดบายได้เลยนะครับหรือว่าเปิดบายได้เลยที่ราคาปิดตรงนี้นะครับ SL ไว้ตรงไหนนะสำคัญนะครับหลายๆคนนะเทรดเป็นนะครับแต่วาง SL ไม่เป็นนะครับไม่นับรวมถึงวางเป็นแต่ไม่วางนะอันนี้พูดถึงคนที่วางไม่เป็นก่อนนะผมแนะนำนะครับในระบบนี้ที่มีการ back test มาแล้วนะครับอันนี้ไม่ได้นั่งเทียนพูดขึ้นมานะครับมีผล back test มาเรียบร้อยแล้วนะครับstop loss นะครับที่ผมวางไว้เนี่ยคือ low ของแท่งก่อนหน้าอันนี้คือแท่ง setup ถูกไหมคุณมองแท่งก่อนหน้านะครับแล้วมองหา low ครับแล้วก็วาง SL ไว้เผื่อ buffer 3-5 พิปนะครับ TP อยู่ที่1ต่อ 1.5 เท่านะครับนี่ RR ของเรานะครับถ้าเกิดว่าคุณเทรด1 บาทนะครับถ้าคุณได้กำไรนะครับชนะมานี่คุณก็ได้ 1.5 บาทนะอันนี้คือสมมุติง่ายๆแต่เวลาคุณเสียแค่1 บาทเพราะคุณเล่น risk 1%นะไม่แนะนำให้เล่นความเสี่ยงเกิน 2% นะครับเล่นประมาณ 1-2% นะกำลังสวยนะครับโอเคหลังจากเทรดเซตอัพเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องมองนะครับว่าอะไรครับอยากให้มันขึ้นไปเนาะเพราะว่ามันเป็นจุดกลับตัวนะครับลองมาดูนะครับว่ามันจะถึงจุดกลับตัวหรือไม่นะครับถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยเราก็มี SL รองรับไว้อยู่แล้วนะครับราคาก็ผันผวนนิดนึงนะครับโอเคนะครับตรงนี้ถึงจุดกลับตัวเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการเทรดหน้าบ่ายนะเห็นไหมฮะตรงนี้จุดกลับตัวเนี่ยครับ TP เราตั้งไว้เส้นนี้ถูกไหมครับตรงนี้ก็ฮิตไปเรียบร้อยแล้วแต่อะไรครับต่อเนื่องกันเลยนะครับข้อสังเกตต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ไม้นี้วินไปแล้วนะครับในขาขึ้นนะครับข้อสังเกตที่ผมมองเห็นคืออะไรครับสังเกตดีๆนะราคาได้ไปเกี่ยวอะไรครับเกี่ยวกับ upper band ครับการเกี่ยว upper band แปลว่าอะไรครับมันวิ่งออกไปเลยครับชน SD3 ของตัว upper band มีแนวโน้มที่อะไรครับราคาอาจจะกลับตัวอีกแล้วนะครับอันนี้คือสเต็ปที่1ของอะไรของขาลงอันนี้ขาขึ้นนะครับผมสอนขาลงต่อเลยเห็นปะราคานะครับวิ่งขึ้นไปเกี่ยวนะครับ upper band นะดังนั้นสเต็ปที่1ของขาลงเริ่มขึ้นแล้วนะดังนั้นคุณต้องมองหาจุดกลับตัวลงมาแล้วนะครับจะกลับตัวยืนยันนะครับต้องใช้สเต็ปที่2นั่นคือครับต้องมีการทุบนะครับราคาเนี่ยให้ลงมาปิดต่ำกว่า middle band ให้ได้ง่ายไหมเมื่อไหร่มีราคาปิดต่ำกว่า middle band นะครับก็ให้คุณเปิดเซลล์ได้เลยเห็นปะไม่ยากเลยผมถึงบอกนะครับ EP นี้ง่ายสุดๆนะครับวินเลทก็ดีใช้ได้หลายคู่เหรียญด้วยนะครับลองไปดูนะตรงนี้สเต็ปที่1มาแล้วนะครับดังนั้นผมรอสเต็ปที่2ดีกว่านะครับต้องรอราคาปิดต่ำกว่านี่ไงปิดต่ำกว่าแล้วแท่งนี้ครับเห็นป่ะแท่งเซตอัพของเรามาแล้วลองเข้าดูนะอันนี้ผมไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะครับแต่ว่ามันตามสเต็ปไง1 2นะครับราคาปิดต่ำกว่า middle band นะครับมีโอกาสที่จะกลับตัวลงมานะเนี่ยกลับรอบนะครับดูอย่างนี้เองเข้าที่อะไรครับราคาปิดนะครับตรงนี้ SL ไว้ไหนตรงนี้คือแท่งเซตอัพ SL ไว้บาร์ก่อนหน้าตรงนี้ต้องเป็น high แล้วครับเผื่อ buffer นะครับ 3-5 พิป SL นะครับก็ราคาราวๆประมาณ 1.5893 นะครับราคาเข้าก็ประมาณ 1.5824 นะ TP นะครับใส่ลงมาเลยครับ1ต่อ 1.5 เท่าต่อไป51นะครับเผื่อค่า spread commission นิดนึงเซตอัพแบบนี้ครับหวังว่าเพื่อนจะทำเป็นนะครับไม่ยากเลยเราเปิดไม้เซลล์ตรงนี้นะเรามาดูผลกันนะครับผลที่ได้นะถึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับคาดหวังว่ามันจะกลับตัวนะครับโอเคโดนนะครับตรงนี้ก็โดนนะครับ
สำหรับกรณีขาลงเห็นไหมครับเพื่อนๆก็เล่นอย่างเงี้ยซ้ำไปซ้ำมานะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มันไปฮิตโดนนะครับ SD3 คุณก็ดูว่ามันไปโดนแบนบนหรือว่าแบนล่างถ้าเกิดว่าโดนแบนล่างก็มีโอกาสจะกลับตัวขึ้นถ้าโดนแบนบนนะครับก็มีโอกาสที่จะกลับตัวลงนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองไปดูนะครับการ back test นะครับของผมนะในรอบ1ปีที่ผ่านมานะครับ1ปีกว่าๆด้วยนะในคู่เงินยูโรออสเตรเลียนดอลลาร์นะครับว่าทำอย่างไรถึงได้วินเรทอยู่ที่ 53% นะครับแล้วก็จะมีตัวอย่างเล่นทั้งช่วงไซด์เวย์มีเทรนด์ด้วยนะครับลองติดตามชมกันได้เลยครับนะครับในการ back test ตลาดจริงนะเราอยู่บนคู่เงินยูโรออสเตรเลียนดอลลาร์ time frame 4 ชั่วโมงบนกราฟของ Tickmill Broker นะครับโบรกเกอร์ที่มี spread commission ค่อนข้างที่จะต่ำมากนะครับถ้าเทียบกับโบรกเกอร์ชั้นนำที่มี FCA license หรือว่า ASIC license ที่มีใบอนุญาตระดับโลกนะครับTickmill Broker เนี่ยหลังจากที่ผมใช้มาแล้วก็ดูจากตัว My Facebook นะครับก็เป็นโบรกเกอร์ที่มี spread บวก commission ต่ำจริงๆนะครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าหลายคนอาจจะงงว่าแล้ว spread มันต่ำเนี่ยมันต่ำอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับคู่ที่เราเทรดวันนี้ก็คือทุกคู่ของ Euro Australian Dollar นะครับ EA เนี่ยสเปรดมันอาจจะสูงขึ้นนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับคุณเทรดพวก Major Pair นะครับถ้า Major Pair เนี่ยมันจะวิ่งอยู่ราวๆประมาณ0.12 0.12อะไรประมาณนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าคู่นี้สเปรดจะวิ่งอยู่ประมาณ10 ถึง 15นะครับโดยประมาณนะแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือรอบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเห็นไหมฮะมีขึ้นสุดลงสุดขึ้นสุดลงสุดนะครับคู่นี้นะตัวเส้นสีเขียวและสีแดงนะสำหรับคนที่เพิ่งเปิดมาชมช่องนี้นะครับก็เป็นผลของการ back test นะครับสีเขียวก็คือไม้เนี้ยเมื่อเล่นตาม strategy ที่สอนไปเมื่อสักครู่นะครับแล้วมัน TP ได้กำไรผมก็จะมาร์คเป็นเส้นสีเขียวนะครับส่วนเส้นสีแดงก็คือเทรดตาม strategy แล้ว stop loss นะครับหรือว่าขาดทุนนั่นเองนะโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นไอเดียในการเทรดนะครับเพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดได้นะครับไม่ได้บอกว่าตรงนี้จะต้องเป็นตัวเลขที่เอาไปใช้ได้ทันทีนะครับแล้วจะชนะตลอดนะครับเพื่อนๆอยากถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นสินค้าอื่นนะครับทำเฟรมอื่นก็ต้องปรับค่านะครับเหล่านี้อาจจะปรับค่าตัว BB ให้เหมาะสมนะครับ BB อาจจะเป็น3เป็น4นะครับหรือว่าหมายถึงว่าตัว SD นะครับอาจจะต้องลดเพิ่มนะครับตรง standard deviation หรือว่าต้องปรับ period ตรงนี้เพิ่มนะครับเพิ่มลดนะตาม time frame แล้วก็สินค้าที่คุณใช้นะครับตรงนี้เป็นผลการ back test ของคู่ EUR AUD นะครับหรือว่า Euro Australian Dollar นั่นเองเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับหวังเพื่อนๆจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะตรงนี้จะไปไวนิดนึงนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับกรณีนี้ที่ผมเลือกนำมาสโคปให้ดูนะครับมันได้กำไรเนาะแต่เรามาดูว่าได้กำไรอย่างไรนะครับไม่ได้ดูว่าได้กำไรอย่างเดียวนะอยากให้เรียนรู้ด้วยว่าได้อย่างไรนะจะเห็นว่าราคาเนี่ยครับมันวิ่งขึ้นไปแล้วมันไปชนตัว upper band ด้านบนเห็นไหมครับตรงนี้สเต็ปที่1มันเกิดขึ้นละดังนั้นเราต้องมองหาจุดกลับตัวแล้วนะครับเราก็ต้องมองในเรื่องของราคาปิดนี่คือแบนกลางนะครับเห็นไหมแท่งนี้มันมีราคาปิดต่ำกว่าแบนกลางอันนี้แบนบนตรงนี้ครับผมทำเป็นเส้นป่านะตรงนี้มันมีแท่งเซตอัพเกิดขึ้นนะครับเพราะมันปิดต่ำกว่า middle band ผมก็ทำการเข้า entry นะครับเปิดเซลล์นะแล้วก็ stop loss ไว้ high นะครับตามที่สอนเลยเห็นไหมหลังจากนั้นเนี่ยมันก็วิ่งลงมาชนนะครับ TP 1 ต่อ 1.5 เท่าอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือ TP 1นะครับไม้นี้ผมก็เลยมาเป็นเส้นสีเขียวไว้นะครับหวังเพื่อนจะตามทันนะครับสเต็ปที่2นะครับหลังจากที่ TP ตรงนี้ไปแล้วนะจะสังเกตว่าราคาเนี่ยนะครับมันก็มีการมาฮิตตัว lower band ตรงนี้ครับเนี่ยจะมองตรงนี้ก็ได้หรือมองตรงนี้ก็ได้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่ามันชนแบนล่างนั่นแหละครับต้องมองเลยครับหาจุดซื้อนะครับซื้อเมื่อไหร่เมื่อมีราคาปิดนะครับที่ปิดสูงกว่า middle band นี่ตรงนี้คือ middle band นะครับจะเห็นว่าแท่งนี้นะครับมีราคาปิดสูงกว่า middle band นะครับเป็นแท่ง set up ดังนั้นผมก็เปิด buy ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ SL ไว้ที่ low ของ bar ก่อนหน้านะครับอันนี้คือ buy set up อันนี้คือ bar ก่อนหน้าตรงนี้คือตั้งเป็น SL ไว้ครับ TP 1 ต่อ 1.5 หลังจากที่เราซื้อตรงนี้ไปนะครับราคาก็วิ่งขึ้นไปแล้วก็ไปชน TP ตรงนี้นะครับก็ได้กำไรไปนะผมก็เลยมาร์กเป็นตรงนี้ครับโดนตรงนี้นะก็มาร์กเป็น TP ไปนะครับได้กำไรไปตรงนี้ก็2ไม้ติดแล้วนะครับอย่าเสพติดนะครับไม้ชนะอย่างเดียวนะครับมาดูไม้แพ้ด้วยนะครับขออนุญาตลบตรงนี้ออกนะครับจะได้ไม่เกะกะนะไม้แพ้อย่างไรนะครับหลังจากที่ชนะก็อย่าลืมนะครับดูนะมันก็ไปฮิตแบนบนเห็นไหมแบนบนต้องรอเซลล์ถูกไหมหลังจากขึ้นไปแล้วครับต้องรอจุดเซลล์เนี่ยเราก็มาเซลล์ตรงนี้ครับตามสเต็ปเลย middle band นะครับปิดต่ำกว่านะ stop loss ไว้ไหนไว้ตรงนี้ครับ high ของบาร์ก่อนหน้าอันนี้คือ SL จะเห็นว่าหลังจากที่เราเซลล์ไปปุ๊บราคาก็วิ่งขึ้นไปชน SL ไม้นี้ก็คือเสีย
นะครับจะสังเกตว่าระบบมันมีได้มีเสียนะครับมันไม่ได้ทุกไม้นะครับเพียงแต่ว่ามันมีวินเรทที่มันดีกว่านะครับ 50% แล้วยังไม่พอ RR มันอยู่ที่1 ต่อ 1.5 มันเลยทำให้ระบบนี้มันเป็นไปได้นะครับในการเทรดจริงๆนั่นเองนะถัดมาครับไปเรื่อยๆนะตรงนี้ไซด์เวย์นะตรงนี้ยิบหนับดึกหนับเลยนะครับมีได้มีเสียนะครับแต่ได้ยังมากกว่านะแล้วราคาก็เป็นไงครับเหตุการณ์ถัดไปวิ่งขึ้นไปชนเลยครับ upper band ชนแบนบนให้มองอะไรครับให้มองเซลล์เมื่อไหร่ราคาปิดต่ำกว่า middle band ครับแท่งนี้เห็นปะผมก็ทำการเซลล์ไปเซลล์เสร็จ SL ไว้ไหน high ของแท่งก่อนหน้าเนี่ยท่องไปเลยครับเป็นสเต็ปไปเลยแล้วคุณจะไม่มั่วไงเซลล์เสร็จไปไงครับตั้ง TP 1 ต่อ 1.5 เท่าก็โดนไปทันไม่ทันนะครับผมก็เลยมาร์คเป็นเส้นสีเขียวเนี่ยครับไม่ยากเลยครับไปเรื่อยๆไปต่อครับตรงนี้ฮิตเลยครับฮิตแบนบนเห็นไหมครับฮิตเกี่ยวนะเกี่ยวแบนบนปุ๊บอะไรครับมองเซลล์ครับเซลล์แท่งไหนเซลล์แท่งนี้ครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามันมีราคาปิดต่ำกว่า middle band ตรงนี้เห็นปะมาฮิตตรงไหนฮิตตรงนี้นะครับฮิต upper band ตรงนี้แล้วก็มาปิดต่ำกว่าตรงนี้ก็มองเป็นการจบรอบงามๆได้อีกเห็นไหมอันนี้ผมสอนการจบรอบนะเห็นไหมรอบขาขึ้นจบตรงไหนจบตรงนี้ครับเราทำการเปิดเซลล์ตามน้ำเลยครับ SL ไว้ที่ high ของแท่งก่อนหน้าแต่นะครับ high ของแท่งก่อนหน้ามันอยู่ตรงนี้ข้อสังเกตคืออะไรครับเราจะเอาไอ้ stop loss ไว้ตรงนี้มันจะต่ำกว่า high ของแท่ง set up นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณต้องเทียบครับเทียบระหว่างเลยครับ high ของแท่ง set up กับ high ของแท่งก่อนหน้าแท่งไหนสูงกว่าให้เอาแท่งนั้นครับจะสังเกตว่าแท่งนี้ high ของแท่ง set up เป็นไงครับสูงกว่าครับถ้า high ของแท่ง set up สูงกว่าให้ใช้ high ของแท่ง set up เป็น stop loss นะครับอันนี้การดอกจันไว้นะครับไม่ได้มีพูดตรงช่วงแรกนะสำหรับเป็นโบนัสนะครับสำหรับคนที่ดูจนจบตรงนี้เท่านั้นนะครับหลังจากนั้นเปิดเซลล์ครับ TP ตั้งไว้1 ต่อ 1.5 นะครับเซลล์ตรงนี้นะราคาก็วิ่งพรวดลงมาก็ชน TP เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ก็ได้กำไรไปนะครับไม้นี้ก็ปิดนะโดนตรงไหนเนี่ยตรงนี้นะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับไปต่อเห็นไหมไม่ยากแล้วใช่ไหมครับเริ่มสนุกนะครับตรงนี้จะสังเกตว่ามันไม่มาชน lower band เลยอะดังนั้นไม้ขาขึ้นตรงนี้เราจะไม่ได้เล่นนะครับต้องตามระบบนะไม่เล่นก็ไม่ได้เล่นนะครับแต่มาอะไรครับมาโดน upper band ตรงนี้เห็นไหมราคาปิดไปเบียดนะครับไปชนเลยดีกว่าอย่าใช้คำว่าเบียดครับไปชนตัว upper band นะพอชนเสร็จปุ๊บมองหาอะไรครับมองหาจุดกลับตัวละเห็นปะเราก็มองจุดกลับตัวตรงนี้ครับเปิดเซลล์นะครับที่ราคาปิดต่ำกว่า middle band นะครับ stop loss เอาไว้ high ของแท่งก่อนหน้าแต่ไม่ถึง TP เลยครับไม้นี้ก็เลยครับขึ้นไปชน SL นะตรงนี้ก็แพ้ไปนะครับลองดูต่อนะครับตรงนี้วิ่งขึ้นนะไม่ชน upper band เลยครับแปลว่าขาเซลล์จะไม่ได้เล่นนะครับไม่ได้เล่นก็ต้องปล่อยนะครับมาได้เล่นอีกทีตรงไหนเอ่ยราคาวิ่งลงนะฮะแล้วมาอะไรครับมาฮิตตัว lower band ตรงนี้1จุด2จุดนะครับ2เด้งเลยนะบอกแล้วว่าอะไรครับโดน lower band เลยครับให้มองขาขึ้นเด้งแล้วฮะยืนยันตรงไหนแท่งนี้ครับราคาปิดเป็นไงครับปิดสูงกว่า upper band เข้าเลยครับเข้า buy SL ไว้โลของแท่งก่อนหน้าเผื่อ buffer เล็กน้อยนี่คือ SL จุดเข้าของเราครับจุด buy ตั้ง TP ไว้1 ต่อ 1.5 เท่าครับราคาวิ่งพรวดไปถึงเรียบร้อยหลังจากนั้นเป็นไงครับเซลล์ต่อโอ้โหนะครับตัวอย่างเยอะมากนะครับเห็นไหมไปเรื่อยๆนะครับเซลล์ต่อเพราะอะไรครับมันไปฮิตตัวอะไร upper band เนี่ยฮิตที่1ฮิตที่2นะครับขาขึ้นแบบนี้จุดกลับตัวตรงไหนเห็นไหม EP นี้สอนไว้หมดเลยเนาะไม่ยากเลยนะครับราคาปิดต่ำกว่า middle band นะครับ middle band แบนกลางปิดตรงนี้ครับก็เปิดเซลล์เลย stop loss ไว้เลยครับ high ของแท่งก่อนหน้าแท่งนี้เซลล์เสร็จแล้วนะครับราคาร่วงลงมาครับแล้วก็ฮิต TP 1 ต่อ 1.5 เท่าตรงแท่งใหญ่แท่งนี้เล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับวินเรทอยู่ที่ 53% นะฮะหวังว่าเพื่อนๆจะได้ระบบดีๆนะครับในวีคนี้นะกลับไปนะครับใช้นะก็ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับถ้าติดคำถามอะไรนะครับสามารถถามเข้ามาทาง Line แอดหรือว่าทาง Facebook ก็ได้นะครับ inbox เข้ามานะผมยินดีตอบทุกคำถามนะครับหรือว่าคอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้นะถ้าเกิดว่าใครนำระบบนี้ไปปรับใช้กับหุ้นอื่นๆแล้วได้ผลดีอย่างไรนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้ล่างนะครับเพื่อนๆจะได้นำไปต่อยอดกันรวมถึงผมด้วยนะครับโอเคสำหรับวีคนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ